ป้ามาเบิ่งพร้อมกันมาเบิ่งพร้อมกันทุกคนตั้งแต่บ่ได้มาตั้งแต่มือฝนมือพายุลงว่าแม่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่ว่าแม่นซาเบิ่งในกล้องวงจรปิดนะหมุนอุ้ยปุ้ยโอ้มาคุ้มขึ้นละมาคุ้มขึ้นแล้วป้าติดตกถึกลมโอ้บ่แม่นถึกลมเนาะถึกน้ำอันโอ้ยห่างเฮ้ยห่างอันนี้ข่อยมุนล้มเตะเสะนักโพดนักอันดอกอันสันคันยูปิวตะพึดตะพือต้นหมอกต้นไม้ลมแหงป้าติดโตพักบงเป็นตายานพักบงยักษ์กลายเป็นพักบงยักษ์มาแข็งก็ออกมาแล้วบงยักษ์มาแข็งหลายเติบเคยเห็นบ่ผักบงยักษ์แปลงได้แบบนี้ประมาณ2 อาทิตย์ก่อนนี่ก็มีข่าวเศร้าเนาะข่าวโด่งดังข่าวอันทางประเทศไทยก็โด่งดังประเทศลาวก็โด่งดังทางประเทศเนาะก็คือสิได้ยินคือกันแหละเนาะข่าวที่ว่าอันนางอายุ29 ปีเนาะพาลูกชายอายุ5 ปีไปยามพ่อผัวเล่าหันเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยอยู่กรุงเทพบัดขากลับมาพาดว่ามาเสียชีวิตอยู่ในรถเนาะลูกอายุ5 ขวบกะบ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดก็ให้ห้องท้องแตกโอ้ยตาดิตนตาอีดูตนซาดเนาะชีวิตคนเฮานี่พวกเจ้าเอ้ยมันแขวนคอทุกบาดย่างอีหลีได้อันแห้งดีอายุขนาดเขาอายุยังน้อยเนาะหากะ28-29 ปีก็ยังมาตายเอาแบบกระทันหันหั่นนะอันเอาไปห้องหมอก็บ่ทันเฮ็ดจังไดก็บ่ทันเนาะแบบปุ๊บปั๊บสบายดีเด้อบสุขุสุคนสบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะตอนนี้แม่สมกามาหอดเนาะเงินขอบคุณผู้เสียชีวิตแล้วเนาะกับผู้ซื้อพรที่คนเสียชีวิตไปเนาะทุกคนเนาะอยู่บ้านคำศรีดาเนาะเมืองยังเกาะอยู่ไหนเมืองจำพรเนาะโอเคกะกินข่าวฮะกันแล้วแม่สมก็ได้มาหอดนะกะได้โอ้ได้ล้มเนาะได้หายน้ำกันหลายรอบแล้วเนาะก็ได้กินข่าวอิ่มแล้วก็เลยบอกแม่ว่าแม่ตั้งสติเด้อเนาะแม่ตั้งสติเด้อลูกถ้าจะเฮ็ดคลิปออกไปหรือว่าไล่สดสินะเฮาไห้ถือว่าไห้น้ำกันแหละเฮาจะบอกบ่เข้าใจคือแม่สมน่ะถ้าได้ไห้แม่สมบอกบ่เข้าใจเลยคือทุกคนเห็นไลฟ์คลิปเนาะโดยลูกคือทุกคนเห็นไลฟ์คลิปถ้าแม่สมได้ไห้แล้วเฮาจะบอกบ่รู้เรื่องก็เลยไห้น้ำกัน2 รอบแล้วกับไอ้น้องไห้น้ำกัน2 รอบแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวแม่สมมาไล่สดเฮ็ดคลิปให้ทุกคนอยากฮู้อยากถามเนาะแล้วก็รู้ตนสงสารน้องเพิงเนาะนี่ลูกชายผู้น้อยชื่อเพิงผู้อ้ายนี่ชื่อว่าเฒ่าไผ่เนาะทุกคนเนาะแม่สมก็ได้มาเยี่ยมยามเนาะก็ได้ซื้อของเล่นได้มาให้เพิ่นติดของเล่นแม่สมตอนนี้ติดของเล่นแล้วก็ซื้อสุดใหม่เพิ่นได้สุดถามเอฟซีดูสุดแม่สมซื้อให้งามบ่สิสุดแม่โอ๊ตซื้อให้นี่งามบ่อ้ายกับน้องเพิ่นอ้ายลูกคงดูลูกอ้ายลูกคงดูสบายดีเพิ่นนะลูกสบายดีเอฟซีเพิ่นสบายดีเนาะลูกอายุจักปีแล้วลูกกูผู้กกนี่12 ปีแม่นบ่12เนาะผู้อ้ายกก12 ปีเนาะผู้น้องอายุ5 ปีอุ้ยมันหักแปลงบ่ลูกมุนมันแห้งพอได้นี่ลูกมุนมันแห้งพอมันต้องได้ใส่กาวได้นี่ลูกเอ้ยมันต้องได้ข่าวนี่แม่มันต้องได้ใส่กาวได้นี่อันนั้นจะแป้งเนาะเดี๋ยวไม่ส่งแป้งให้เด้อเก็บไว้ก่อนเนาะโดยเก็บไว้ก่อนหอดไลน์ทุกคนเนาะอากาศตอนนี้คือหอดมันหอดไลน์อ้าวเนาะได้กินข่าวน้ำกันแล้วได้ร่มได้ทามหลายๆอย่างแล้วทุกคนเนาะแม่เฒ่าผู้เสียชีวิตนี่คือเมนวนเนาะจะเป็นแม่เฒ่าของร้านหน่อยล่ะทุกคนเนาะ
หลายคนที่อยากพูดตอนนี้ก็คือจะถามเรื่องของผัวเนาะผัวผู้ที่เสียชีวิตแม่สมก็ได้ถามแล้ว คือว่าอ้ายแล้วน่ะทำงานอยู่กรุงเทพทุกคนเนาะล่าสุดที่จะเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตน่ะคือเมียเพิ่นนี่นะเอาลูกน่ะไปหาพ่อไปยามพ่อเนาะทางครอบครัวบ่มีการปะห่างกันผัวเมียเขาเจ้าก็ยังถือกันดี เหมือนแบบว่าเมียอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะทุกคนด้วยความลำบากเนาะเมียอยู่บ้านก็เลี้ยงลูกเนาะแม่เนาะตำศาสตร์เนาะตำศาสตร์ได้มาให้เบิ่งได้เพิ่นตำศาสตร์นะเพิ่นเอามาฝากให้ส่งนะเพิ่นฝากให้ส่งแล้วได้ตำศาสตร์แบบนี้แม่อยู่เงี้ยหรือเพิ่นจะตำศาสตร์ภาษีซาทุกคนตอนนี้เพิ่นเอามาฝากให้ส่งเนาะนี่ทุกคนเนาะนี่ศาสตร์แบบนี้แล้วเพิ่นตำเนาะปู่แล้วเสียชีวิตนะแล้วก็ตำศาสตร์นี่แหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้อยู่ได้ทุกคนดุแม่ยังครอบครัวเขาเจ้าดุได้หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะแม่เฒ่าเนาะมาตามศาสตร์นี่แหละขายแล้วให้ผัวน่ะไปทำงานกรุงเทพผัวก็ส่งเงินมาให้ครอบครัวแต่ละเดือนเนาะแม่เนาะค่าใช้จ่ายลูกแล้วก็ส่งมาเบิดเนาะแล้วว่าลูกน่ะคิดฮอดพ่อแห้งก็เลยพาลูกน่ะไปยามผู้น้อยนี่แหละกับผงแล้วมาพี่ลูกก็เลยพาผู้น้อยนี่ไปยามพ่อเพิ่นอยู่กรุงเทพพ่อค้ากลับมาน่ะก็เกิดเหตุการณ์คือทุกคนเห็นเนาะโดยรวมแล้วก็มีพยาธิอยู่เป็นบ่แม่พยาธิเนาะมีพยาธิแต่กับเป็นพยาธิที่บ่ได้สีแบบนอนหรือว่าบ่ได้ปิ่นปัวอาลีอาล้อเป็นพยาธิที่แบบไปๆมาๆแม่นบ่อ๋อเป็นคำที่บอกแล้วว่าไปกับท่านหันเราสิซักทางครอบครัวเขาเจ้ากับบ่ได้ว่าสิว่าบ่ฮับบ่ได้หั่นล่ะทุกคนว่าสิแหละบ่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเรากับบ่ได้โซ่นะเรากับไปมาอยู่กับเป็นพยาธิประจำตัวก็คือเฮาเจ้าข่อยคือแม่สมนี่ค่ะเป็นพยาธิกระเพาะคือแม่สมเป็นนี่ส่วนตัวแม่สมก็เป็นกระเพาะจังซี่น่ะก็กินยาก็หายเนาะแม่เนาะแต่ว่าเล่านั่นเป็นกระเพาะแล้วก็เป็นยังไงก็บีบอกเป็นบีตรงน้ำเนาะอ๋อผ่านมาเดี๋ยวกินยาหักษาอยู่เนาะกินยาตลาดเจ็บกินยาไปหาไปห้องหมออยู่กินยาอยู่กับโบคิดว่าคนจะเสียชีวิตแนวนั้นทุกคนและFC หลายคนหรือว่าคนที่ดูตนสงสารน้องเพิงเนาะกับไอ้ไพ่นี้หลายๆคนก็ว่าอุ้ยแม่ส่งขออยากเอาไปเลี้ยงขออยากหับเลี้ยงเพิ่นเด้ขอดูตนสงสารเพิ่นเนาะอยากจะบอกว่าไม่เฒ่าเพิ่นนะบ่ได้ให้เด้อทุกคนเด้อเพิ่นจะเลี้ยงเองเนาะไม่เฒ่าเนาะภาษีซะบ่เห็นลูกแล้วก็ยังเห็นหลานเพิ่นว่าคำนี้เนี่ยมันตามใจไม่สมแล้วเนาะมันตามใจไม่สมคือแบบบ่เห็นแม่น่ะบ่เห็นลูกแล้วยังเห็นหลานเนาะแล้วมันตามใจว่าสิบ่ให้แล้วมันเป็นงานที่ตามใจไม่สมที่สุดเลยว่ะหลายคนสิว่าแต่คอยเอาไปเลี้ยงซาลูกเจ้าไม่สมอยากจะบอกว่าใครกับหักลูกหักหลานบุ๊สุกคนไปบ่ได้คือเห็นว่าขนาดคนขอทานเขายังเอาลูกเขาหิวแอลไปอ่ะนะว่าอยากให้ใครได้จำหนึ่งแล้วว่าเอานี้แต่เลยงิ้นแม่แล้วบอกก็ไม่สมว่าให้บ่ได้ลูกถูกยากกับซีเรียสเอาไม่สมเข้าใจเลยเนาะอยากให้ทุกคนสบายใจเนาะว่าแม่เพิ่นบ่ให้เนาะแล้วก็อยากที่อย่างเองบ่เห็นลูกแล้วก็ยังเห็นหน้าร้านนี่แหละทุกคนเอาแบบนี้ซะเนาะขอบใจเพิ่นว่าขอบใจทุกคนเด้อเนาะที่สงสารที่รู้ต้นเนาะเบื้องต้นนะไม่สมคิดว่าไม่สมเนี่ยสิลงมาดีบ่เนาะไม่สมเองกับวิอยากร้ายแฮงเนี่ยจะลงมาบ่เพราะว่าไม่สมกับบริติดต่อโดยตรงด้วยความที่อยากซอยน่ะบ่ได้โทรหาแม่เลยนะแม่เนาะบ่ได้โทรหาไอ้น้องเนาะคือไม่สมบ่ได้ติดต่อหาไอ้น้องบ่ยังเลยไม่สมคิดแต่ว่าอยากซอยไม่สมกับโอนไปซอยคาลงเลยแหละกะแล้วจนมามือนี้ไม่สมกันได้เข้ามาหาเพิ่นเนาะทุกคนแล้วก็อีกเรื่องนึงที่หลายคนโจมตีทางครอบครัวเพิ่นเนาะที่ทางน้องสาวเพิ่นเว้าให้ไม่สมฟังเว้าแล้วก็ให้ก็คือว่าทางครอบครัวนี่คือสิบ่เสียใจเนาะลูกตายคือสิบ่หายเลยทุกคนบ่มีใครบ่เสียใจเนาะเสียลูกไปเสียไอ้น้องไปเสียใจเบิดทุกคนต่างแต่ว่าสถานการณ์ที่ถ่ายรูปเฮ็ดคลิปมันบ่ได้หายซื่อๆบางคนน่ะความหายเนี่ยมันอยู่ในใจนี่น้ำตาเนี่ยมันตกลงไปทางในถูกมันกระอักไปเบิดคือแม่แล้วยังกินข้าวบ่ลงแม่สมมานะแม่สมให้เรากินข้าวนะเรากินข้าวนะแม่สมนะ3 คำนี่ประมาณ3 คำกินบ่ลงบ่มีไผบ่ฮู้บ่อยากให้ทุกคนไปคอมเมนต์ไปในทางที่เห็นภาพเดียวหรือเห็นคลิปเดียวบางครั้งเขาเจ้าหายจนมันบ่มีแห้งจะหายแล้วเนาะอยากให้เข้าใจตามนี่ขนาดมานี่หายใส่กันนี่3 รอบ 4 รอบแล้วหายนะหายกอดกัน3-4 รอบแล้วทุกคนอยากให้ทุกคนให้กำลังใจซะกับมีแต่ส่งวิญญาณเพิ่นไปสู่สุคติเนาะคือมื้อที่เอาศพมานั่นก็ต้องได้จำเป็นต้องได้เอาปลาซ่าเลยเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาเขามาวัดหรือบ่ได้เอาเขามาบ้านนั่นแหละเนาะมันเอาเขามาบ่ได้เนาะก็ตามหีดตามบ้านเพิ่นเนาะก็ต้องได้เอาไปเผาเลยในมื้อนั้นเลยเพราะว่าถือมื้อวันศีลดับแน่เนาะทุกคนเรื่องกับประมาณนั้นเลยเนาะ ต่อมาก็เป็น
เห็นข่าวตัวนี้เนาะที่อยากมาลมสู่พี่น้องฟัง เพิ่นจะนำเอาอันกฎหมายนี่มาบังคับใช้ก็คือ ผู้ใดที่เป็นหนี้อันการเลี้ยงลูกนะ child support หั้นนะก็คือแบบว่าผัวเมียป้ากันและมีลูก และศาลมีอันคำสั่งว่าต้องซอยกันเลี้ยงลูก ต้องมีค่าเลี้ยงดูลูกหั้นนะแล้วบ่จ่ายเนาะคันมีจำนวนเป็นหนี้บ่จ่ายเป็นหนี้จนมันสะสมมาหลายบ่จ่ายรายเดือนรายปีมันสะสมมาฮอดประมาณแบบ 25,000 อีหยังนี่แหละ เขาจะยึดพาสปอร์ตก็คือแบบเขาบ่ให้ออกนอกประเทศหั้นนะอันนี้เป็นคันสิว่าบ่แม่นกฎหมายเก่าเด้เป็นกฎหมายมาแต่ใดแล้วมีแต่ว่าเขาสิเพิ่นสิมานำเอามาบังคับใช้หั้นนะค่อยจื้อได้ตอนช่วงที่ค่อยเลิกกันกับพ่อของลูกเนาะแล้วเราสิออกนอกประเทศ แต่ว่าเรามีคำสั่งว่าต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกหั้นนะเราก็ยังมาขอให้ค่อยเซ็นยกเลิกการเลี้ยงดูลูกหั้นนะเพราะว่าเราอยากออกนอกประเทศค่อยก็ยังได้เซ็นยอมเลิกเนาะแบบล้มเลิกการเลี้ยงดูลูกของเราหั่นนะและอีกข่าวหนึ่งที่หลายๆคนแบบตื่นตระหนกตกใจเลยก็เกี่ยวกับใบเขียวเนาะมีคำสั่งหรือว่ามี announcement มีประกาศหั่นนะมีผลประกาศออกมาว่าผู้ใดที่ขอใบเขียวจะบ่ให้ขออยู่อเมริกาคือแบบเจ้าต้องขออยู่ประเทศเจ้าได้ใบเขียวแล้วจังเข้าอเมริกาได้ผู้ใดที่ตอนนี้อยู่อเมริกาและยื่นขอใบเขียวอยู่อเมริกาเขาจะส่งกลับให้มาถ่าเอาใบเขียวอยู่ประเทศของผู้เกี่ยวหั่นนะอันนี้มันบ่แม่นว่าทุกคนเนาะมันขึ้นอยู่กับกรณีหั่นนะคันผู้ใดที่มีอันนี้มันเกี่ยวข้องกับไผกับญาติพี่น้องเฮาหรือว่าคนที่เฮาฮู้จักอะแนะนำเขาว่าบ่ต้องตกใจบ่ต้องตื่นตระหนกตกใจหั่นน่ะมีแต่เฮาเข้าไปพัวพันกับเจ้าหน้าที่เนาะแล้วก็follow up case ของเฮาหั่นนะว่าบ่แม่นว่ามันบ่ได้แม่นว่าทุกคนต้องได้กลับเนาะมันขึ้นอยู่กับกรณีของแต่ละคนแต่ค่อยคิดว่าส่วนหลายก็จะเกี่ยวกับพวกที่แบบเขาเข้าอเมริกาในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานี่นะพวกที่เข้ามาโดยบ่มีการสำรวจนะบ่มีการกวดแบบเคร่งครัดนิดนึงขึ้นไวขนาดมาริซับสีกันครับคนดีได้หรอเนี่ยกกอันนี้กับกกกันนะดอกอันสั้น Really changed the game for someone trying to get a green card here. Well, it's really important to note that people can still apply within the United States. This is a process that has existed since 1952 when Congress created this separate process for someone to be able to pursue a green card or what is called adjustment of status within the United States. What's happening with this memo is that USCIS is trying to shift and change its interpretation of the law to say that individuals who may have entered with a visa and are trying to get a green card within the United States will, on an individual basis,
have to potentially leave the United States. So some of the public social media statements from USCIS actually make this seem like a broader impact, but the memo itself is very clear that this should be imposed on a case-by-case basis for folks who are applying within the United States to get those green cards. Okay, so just to break down what you said here, folks that are in the United States, what, on a 90-day visa? So people who come into the United States who have been, what in the law it's called inspected and admitted or paroled. So people who have come in with temporary visas, it could be a visitor visa. A visitor visa is usually a person who can stay in the United States for 6 months at a time. People could come in with student visas. Right now, folks can have that student visa for the duration of their studies. Skilled workers, like H-1B workers, if they're sponsored by their employer, they can have those visas. So there are quite a different amount of individuals who can, have entered lawfully into the United States, who then can, pursue a green card based on family relationships or employment or even humanitarian bases. So who would this not apply to then, if that's the case? It would be people who can't apply for adjustment of status or who can't apply for a green card within the United States. So those are folks who maybe entered without permission at the border, who by our current law are already required to have to leave the United States and come back into the United States through a consular process. So this is not most people then, it may appear that you're saying that the administration is making it seem like it's broader, but this is specifically targeted to a certain group of people. Well, so there's a lot of confusion with how this memo is going to be implemented, but considering the realm of individuals who have applied for green cards already in the United States, who are at least apparently eligible for a green card, this would likely seem to impact individuals who may have entered, let's say, with a visitor's visa some time ago, maybe stayed in the United States unlawfully, but have married a U.S. citizen spouse and have now moved with that process to try to get a green card. It could also impact somebody who initially entered with an employment-based visa, but for some reason either couldn't maintain that status or is continuing to maintain that status and has so for several years, except that they're subject to visa backlogs and can't get a green card immediately. So this could impact quite a wide array of individuals. It obviously doesn't necessarily impact all undocumented individuals in the United States, but there are about 1.2 million green card applications that have been filed within the United States that have been pending with USCIS since September of last year. So that's generally the gamut of applications for green cards that are currently pending within the United States. A major new USCIS policy memo is sending shockwaves through the immigration community. For decades, many immigrants already living in the United States were able to apply for a green card without leaving the country through a process known as adjustment of status. But now USCIS says that path should only be granted to extraordinary circumstances, a dramatic shift that could impact students, workers, families, and even people already waiting on pending green card applications. What does extraordinary circumstances actually mean? Could people now be forced to leave the U.S. for consular processing abroad? And what happens to undocumented immigrants? To help break it all down, we're joined by immigration attorney Max Fuchs. He has practiced law since 2007 and focuses on business immigration, including EB-1, O-1, and national interest waiver cases for individuals with extraordinary ability. Max, hi, thank you for joining us. This new memo that was released last week, in simple terms, what changed? In order to understand what changed, I think it's important to understand the process of getting a green card and how a person gets a green card in the first place. So if a person is eligible for a green card, whether it's through family reunification, whether it's through work, there are two basic ways of doing this. The most standard one is called consular processing, where a person goes to a U.S. consulate abroad with all of the documents, the approval, they have an interview, they go through the interview process, and the officer at the consulate gives them a visa if it's approved, and once they enter the country with that visa, they're permanent residents. The other way is what's called adjustment of status. This is reserved for people who are already in the country. And under some circumstances, this is something that the U.S. government, by statute, allows, where instead of leaving the country and going through the consular processing, you're allowed to file for a green card while you're already here by filing for Form I-485. So in order to be eligible for this, you already have to be in status. And what's changed is really the second part of this process, is this adjustment of status I-485, because in the past, this has been a pretty standard process. If you're eligible and you're in valid status, you can apply with no problems.
statutorily, this is still there. They cannot get rid of this. This is in the law. This is in the statute. However, as with many things that are happening right now, the government is trying to put barriers in front of people who are trying to go through this process. And one of these barriers now is that many people who are going through this process are now going to have to explain why they're doing it while they're inside the country and they could not go through consular processing. And they have to show some sort of extraordinary circumstances why they were not able to return to their country and do it through consular processing. So this is really where the big difference is. It's not that this is not there anymore. I mean, the process is still there. It's just going to be more difficult. For example, a health issue would likely qualify. If you have a U.S. citizen, the direct family member, like a child or a parent who may need you as their sole provider, this may qualify as well. In certain circumstances, for example, we know that in order, for advanced parole, for example, if an employer writes a letter and saying this would cause hardship to me economically, sometimes economic hardship to a U.S. employer can qualify too. So these are simply just an example of the kinds of things that we usually see. We don't know how this is going to be applied in practice yet. But in general, if we know how things in immigration work, these are generally the kinds of things that the government will be looking for. The administration has suggested that certain visa categories may be less affected by this new policy. Which types of visas are they referring to, and why would those groups potentially be treated differently under the new rules? So there's some non-immigrant visas. So the visas that people get to the United States are really subdivided into two main types of visas. There's the non-immigrant visas, which are your temporary visas, like your student visas, your H-1B visa, it's your regular tourist visa. It's basically saying you can come in for a temporary period of stay, and then you have to leave. And there are immigrant visas, which are your EB-1, EB-2, your extraordinary ability visas, etc. So there are one of the main issues with a non-immigrant visa is in order to get a non-immigrant visa, you cannot have immigrant intent, meaning that if the government suspects that you're coming into the country in order to stay and not leave after your period expires that the visa is given to you for, that visa can be denied. And there are, however, some visas that are non-immigrant visas that are exempt from that, and they're called dual intent visas, meaning the government recognizes that, yes, we're giving you a non-immigrant visa, but we also know that at some point you may want to switch that to an immigrant visa. So H-1B is one of those types of visas. L-1 is another type. O-1 is kind of an interesting legal concept. It's considered a dual intent, but there are certain ways in which it's not. This nuance is not really important for this conversation. I think for the purposes here, I think it would be considered a dual intent visa. And what's important is because the government recognizes that if you are here on this visa, and it is important that you have to be in status, meaning your visa cannot have expired, you cannot have overstayed your visa, that you've come in, they've let you in with the expectation that at some point you would be applying for adjustment of status. So those types of visas would likely be exempt, because I think the main goal here for the government is to try to get people who try to subvert the non-immigrant visa system, meaning that people who come in on a tourist visa and then decide that now I want to stay, that's really where I think the majority of enforcement is going to be. ก็ได้ใช้งานได้ซื้อมาแล้วก็คุ้มได้ใช้งานอันสิคนดินจีเมื่อเฮือนหลังนั้นอยู่นี่ยังบ่ทันก่อยังบ่ทันใช้แต่ต้องการใช้อยู่เฮือนหลังนั้นก็เลยคนดินจีเมื่อแล้วก็พอดีเขามาส่งน้ำพอดีก็เลยเอาน้ำเมื่อเลยเพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ใช้อันนี้เพิ่นตัดหัวสิงไข่เอาเมื่อเผาเอาเมื่อจูดไหลยุงฮ้อนมื้อนี้นะบ่มีฝนคันบ่มีฝนแล้วก็คือว่าฮ้อนดอกอัญชันนี่จะไปให้เพื่อนบ้านเพราะว่าเพิ่นเมื่อกี้นี่มาเก็บมาเฮ็ดมาเมียนเครือดอกอัญชันแถวนี้ก็มันล้มลงกระทึกนึกนองนะแต่เพิ่นมาขอเอาไปกินใส่น้ำกินเพิ่นว่ามันซอยตาเพิ่นโอ้ยฝนตกใส่แล้วก็พืชเราได้ประตู
ดว่าฮ้อนเนาะจะเป็นซาดว่าฮ้อนวะฝนบ่ตกแล้วผันฮ้อนอะโอ้ดอกอันสั้น ใจเด้อ เอ้ย แต่เวลาข้าวหันเสร็จตา ผัดไข่แน่บ่กินล่ะคือเห็นปั้นน้ำปั้นกระขายบ่อยู่นี่โอ้มีน้ำอย่างแน่นางเบิ้งไปถามเพิ่นก่อนเพิ่นอยากได้ปั้นอย่างหมกไม้สดบ่บ่บ่เม็ดตู้ คิดว่าไปวัดสะดอก หมกไม้สดเจ้าก็มีบ่ โดยมีหมักอย่างแน่ มีหมักนัดมีมะพร้าว โอ้เอ้ยอยู่นี่ก็มีได้น้ำปั้นเอาหยังหมักนัดหมักพร้าวหมักโม อะโวคาโดก็มีเด้อ มีอะโวคาโดแน่เอาปนบ่เอาอะโวคาโดกับอันมะพร้าวบ่อะโวคาโดมะพร้าวปนกันเด้อนึ่งแล้วก็เอาหมักนัดกับบัวหวานเด้อนางเอาอย่างอีกเอาที่กินส้มๆเนาะต้องเป็นหมักนัด ส้มๆเป็นมะนาวกับแหนม ฮะหมักนาว โดยปั้นมะนาวกับมี บ่เอามังนาวกับมังนัดซะมังนาวมังนัด1อะโวคาโดอันมะพร้าว1จอกเท่าไหร่ล่ะจอก30ใกล้ๆเฮือนก็มีน้ำปั่นให้กินกันนี่โอ้ยบ่ฮู้เนาะอดหิวอยู่ตั้งนานเนาะบ่ฮู้ว่ามีน้ำปั่นอยู่ข้างเฮือนหวะค่อยบ่ได้ยินติบ่เอาเจ้าจมจะกินน้ำปั้นเจ้าคือบ่เจ้าจมจะกินน้ำปั้นเจ้าคือบ่อันนั้นซะนะคือบ่สร้างเอาไกลๆนี่จอกละ30,000 2จอก60กะไล่สวัสดิ์3ดอนป้าฮอนแท้ฮอนว่าOkay, now you're just making noise. ป้าแม่ครัวเฮ็ดเฟอให้นี่ถ้วยบากใหญ่เนาะโอ้ยเบิดอยู่บ่ สงสัยกินลูกชิ้นกระเด็นตึ้งเลยนี่หอมคันสิไปกินอยู่ห้านแบบสบายๆกับบ่สู้เขาบ่ไหวเนาะสู้แป้งนัวบ่ไหว เฮ็ดกินเองอยู่เฮือนถ่ายจนแล้วใกล้สิแล้วแข่งกับฝนว่าฝนที่มากับฝนได้มาดีเป็นแบบเสียงหักเลยตัวนี้มันเก็บขอบได้ดีง่ายเราไปสร้างเฮ็ดเนาะเฮ็ดได้ฮู้อันแนวนี้อันนี้มันเก็บขอบอันนี้คันค่อยยังบ่ฮู้ได้บอกเขาไปยังอันนี้ยังคิดอยู่เลยเคยเห็นอยู่เอาไปเฮ็ดหยังเรียบเนียนแรกว่าสิปลูกกะโลแล้วมันยากเขาต้องไปหาขนาดให้มันพอดีฮะนะมันก็ได้ตัดได้อย่างอีกก็ได้โอ้เฮ็ดแบบนี้แล้วง่ายดีทาสีเอาแล้วไปหาสีพ็อกซี่พ็อกซี่ตัวเลื่อมนะมาทามันจะคืออันกะโลมันบ่มื่นอย่างเนาะมื่นบ่เป็นอย่างดอกต่างนามันมื่นเลื่อมดีก็เดี๋ยวมาทาข้างนอกนำ
กริบอ้าวตัวนี้คือเป็นหอยยังบวแห้งสีมือต้องไปจ้างสร้างกับบ่แล้วบ่ซ้ำนี่ซ้ำนะบ่งามซ้ำนี่ซ้ำนะเขาเฮ็ดก็แล้วมือถ้ามันยังบ่ทันแห้งมันก็ยังเป็นเขาเฮ็ดหาแล้วจะซื่อๆต้องป้าให้มันบ่ได้เฮ็ดหางามอันนี้เขาเฮ็ดแล้วให้มันงามแน่ให้มันดีแน่เวลาเนาะค่อยๆงมไปตั้งแต่คลิปสุดท้ายก็คืออันมาให้เบิ่งเฮ็ดอันอีหยังเพิ่นเอิ้นหยังฮาวเนาะฮาวบ่หรือหัวหรือฮาวเวลลิงหั่นนะฮาวอยู่หม่องนั้นหั่นนะอยู่ทางหลังบ้านหั่นเนาะค่าใช้จ่ายก็เบิดไป$700ไล่เป็นเงินดอลลาร์ความยาว25เมตรความสูง1 เมตรก็ถือว่าโอเคเอาอีหยังลู่หนูบ่ เอาทันหรือบ่ทันแล้วก็ไม่เฮ็ดเมื่อวานมื้อซื่นนี่เนาะเฮ็ดมาเฮ็ดขอบอันนี้มาก่อขอบอันนี้เพราะว่าตะกี้มันบ่มีขอบแล้วมันแบบเวลาฝนตกแล้วน้ำแล้วซอกเอาขี้ดินไปหั่นนะแล้วก็ถ้าแม่นบ่แม่นยามฝนเฮาฮดนี่น้ำมันก็บ่ค้างเนาะมันเพราะว่ามันสูงก็เลยเฮ็ดขอบมาก่อขอบตัวนี้ทั้งฝนญาติเฮ็ดกับฝนแน่ฝนตกมาแล้วก็เอาผ้ายางมาปกไว้แล้วก็เฮ็ดอย่างอีกตัวนี้เนาะก็ตัวนี้กันแล้วทาสีกันซึมทากันซึมแล้วบัดนี้เฮาสิไปหาสีแบบอีพ็อกซี่หั่นนะสีตัวมันเหลื่อมหั่นนะให้มันเบิ่งงามเด้อันนี้ก็เฮ็ดเอาไว้นั่งเวลาออกมานอกตอนเช้าอันต้นไม้กาไว้นี่ก็คือต้นไม้แคมเฮือนแคมซ่านนี่แหละมันสูงหลายเขาก็ตัดลงมาแล้วก็เอามาตัดเป็นท่อนซ้ำคืบแล้วก็เอามากาส่วนหนึ่งเอื้อยเพิ่นก็เอาลงไปปลูกอยู่ทั้งลุ่มเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปกลุ่มลกต้นไม้บ่แม่นต้นไม้เนาะลกหญ้าส่วนเฮาก็เฮ็ดเวียกทั้งเทิงเฮาถนัดเรื่องบ่แม่นถนัดหรอกเนาะมักเฮ็ดหั่นนะมักเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกแล้วก็เฮ็ดไปดีกว่าแบบเฮาจ้างคนอื่นเฮ็ดให้ก็บ่ถูกใจตัวเองก็ยังได้มาอันงมเก็บงานก็ไม่เฮ็ดขอบตัวนี้อันตะกี้หันก่อไว้แล้วครับบ่ได้โบะบ่ได้สาบหั่นนะบ่ได้โบกบ่ได้สาบมันก็เลยแบบน้ำซึมเวลาฝนตกลงมาถึกน้ำแล้วน้ำมันก็ซึมแล้วก็เมื่อวานนี่เฮ็ดอันนี้เนาะแล้วก็มื้อเช้านี้มาทากันซึมเป็นสีกันซึมหั่นนะทาไว้บ่ให้มันแบบบ่ให้มันขึ้นอันลาบ่แม่นขึ้นลามันอีหยังสีเขียวๆนี่นะแล้วก็สิมาเฮ็ดทางนี้ต่อแบบนี้อันนี้นี่ก็โอ้ยก็ไว้นี่ยังบ่แล้วจักเถื่อนี่ตั้งแต่จักปีละแบบเฮ็ดตัวนี้แล้วก็ทิ่มบ่แล้วก็ไปเฮ็ดตัวหน้าตื้มแบบเฮ็ดไปเลยๆนะเอาแต่สิคึดอยากเฮ็ดเอาแต่สิคึดพออันครอบตัวนั้นก็ยังบ่ทันแล้วบ่ทันเก็บบ่ทันอีหยังมีแต่ตัวนี้หันเก็บแน่แล้วส่วนหนึ่ง ยังบ่แล้วค่ะเอื้อยเราจมว่าอันน้ำมันซึมเนาะน้ำมันฝนตกลงมาแล้วน้ำมันซึมแล้วมันมีหูมีอย่างนะแล้วน้ำมันแบบมันเซาะเอาขี้ดินออกมันเซาะเอาขี้ดินออกจากอันในวงนะก็เลยมาพาเพิ่นเฮ็ดอันพาเพิ่นตันหูตันอย่างหากกับ8 โมงปลายได้นี่นะคือจังว่าท่านฝนตกแล้วก็ฮ้อนรถมาเบิ่งว่าเพิ่นแดดแล้วก็ยังบ่อยู่บ่เช้าเนาะปลาแดดแล้วก็บ่เช้าบ่นี่
ฮะโมเมนต์พอเศร้าเราบอกมาเอาใส่ขึ้นเซรถมาความลงมานี่สิดึงซอยป้าหลายถงแท้บาทเดียวบูเบิร์ดได้นี่เนาะโมเมนต์สิได้เอารถลงมาเอาบ่ เอาไปเท่าละ3 ถงก็ได้มีแรงที่ลงผูกอีกฟ้าแบบมันขึ้นแล้วมันกะที่ได้มันกะแตกได้คุดขี้ดินออกนี่ก็4-5 ถงคุณเนาะหากะ9 โมงหากยังบอก9 โมงสำนัก8 โมงปลายแล้วเฮ็ดได้ปะฮ้อนแท้ฮ้อนว่าและอีกข่าวหนึ่งที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลกตอนนี้ก็คือข่าวของ7 คนเนาะที่เข้าไปติดอยู่ในถ้ำแล้วก็มีหลายประเทศที่ตอนนี้ส่งความช่วยเหลือมาโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยนี่เพิ่นมาซอยเป็นคนแรกเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็เป็นที่รุ่นแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็อันรุ่นกันทั่วโลกค่ะนะเฮามาเบิ่งวินาทีสำคัญนะวินาทีที่นักกู้ภัยเพิ่นไปพบ5 คนแรกแล้วก็อีก2 คนนั้นก็กำลังค้นหาอยู่และตอนนี้เพิ่นกำลังให้การช่วยเหลือเนาะเพราะว่าไปพอแล้วสิเอาออกมาเลยก็บ่ได้เนาะบางคนก็อ่อนเพลียหิวข้าวหิวน้ำบ่มีเหือบ่มีแห้งต้องได้สอนวิธีดำน้ำวิธีใช้เครื่องดำน้ำอีกอย่างจังซี่หั่นนะมาเบิ่งวินาทีที่เพิ่นซอยนำเอาคนแรกขึ้นมาจากถ้ำ Now they're among the experts who have converged on this isolated cave complex in central Laos. 8 locals went in last Wednesday to search for gold and bats, but heavy rain filled the caves. Landslides blocked the entrance. Only one made it out alive to call for help. The main tunnel is only 60 centimetres high, and the clock is ticking as they try to pump out the water and find the men. Tonight, they're praying for another miracle, like the wild boars 8 years ago. Hugh Whitfield, 7 News. ครับแล้วก็ใส่อย่างนี้นะแล้วก็มือลูบตรงนี้หน่อยอย่าให้มีอะไรแตะนะอย่างนี้นะตลอดทางดูดจากปากเท่านั้นห้ามดูดจมูกเด็ดขาดทำได้ไหมฟันไว้ในร่องแล้วเอาลิ้นที่ปากเนี่ยอมรอบนี้แล้วปิดให้สนิทเหมือนเราทำปากถุงฟันกัดเอาปากอมรอบเอาปากจุ๋มห้ามให้น้ำเข้าปากเด็ดขาดนี่ใส่แมสด้วยทำไว้ใส่แมสดีมากเลยมันเร็วมากเลยเอาปากจุ๋มเอาออกเป็นไว้เอาอีกฟันกัดอย่างนั้นแหละที่ส่วนก่อนสู้ไหมสู้สู้ห้ามอ้าปากเด็ดขาดพุทโธไปเรื่อยๆเข้าใจไหมเยี่ยมมากน้องทำข่าวปากด้วยกันหนาวนะกันหนาวโอเคป่ะโอเคเอาตัวก็ดาวได้กี่คนเลยโอเค1 คนครับ1 คนเดี๋ยวขออย่าใจเย็นค่อยมันตุกเจ็บข้างหลังโอเคพอคันได้ปะพอคันได้อยู่ปะโอเคใจเย็นแป๊บนึงได้หรือยังไงโอเคเอาตัวนี้ตัดตั้งโอเคเดี๋ยวไม่ต้องเข้าใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นพอคันได้ปะพอคันได้ยังมันปะเอามาแค่คนเดียวมิโกะใช่ไหมไอโกเก็ตนะตะมันมิโกะจะโกดาวแล้วได้กี่บาทแป๊บนึงใจเย็นโอเคค่อยได้อยู่แต่กินแผลจะเจ็บแผลดึงได้ด้วยเจ็บด้วยด้วย
โอเคนี่ก็เดี๋ยวชี้บอกไว้หน่อยสั่งเขาไปแปลงทางมองอันชี้บอกไปครับอาจารย์ออกแล้วให้เดี๋ยวแม่บอลอาจารย์ครับเอาเดี๋ยวนอนเก่งจับตรงข้อมือเก่งมือเขาเปื่อยระวังหัวนะเอาตรงคอแขนมาเอาตรงคอแขนมาโอเครับต่อเลยเดี๋ยวบอกทีมอย่ากระชากเบาๆหมดยางอย่าจับก้นเดี๋ยวบอกหมดยางเดี๋ยว